ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมไอฟรีดกับเกม The Battle Cat วันนี้เรามาอยู่ในเกม The Battle Cat นะครับผมวันนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะครับผมและก่อนหน้านี้ผมได้เล่นก่อนหน้านี้ไปแล้วนิดหน่อยก็จะมี Uber Fake นู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งเป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็เลยแล้วก็มีเป็นการคอลแลบกันด้วยนะครับผมมากามาโตโต้เก็บแล้วส่งเริ่มด่านพวกนี้ผมก็เคลียร์บางด่านที่ผมพอเล่นได้นะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะให้ทุกคนดูอันนี้วันหนึ่งนะก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วผมก็ได้แมวใหม่มาประมาณ2-3ตัวได้มั้งตัวแรกนะครับแมวใหม่นี่นะครับยูกิแคนนะครับผมซึ่งมีความสามารถร่างแรกปิ้วทีนี้นะครับร่างสองเป็นแบบนี้นะครับผมความสามารถร่างสองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมทีมต่อไปนะครับผมแมวที่มาใหม่ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นแมวฟักทองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆแมวธรรมดาแต่พอร่างสองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะลอยแล้วก็โจมตีโดยการยิงเป็นลูกฟักทองไปนะครับผมแล้วตัวต่อไปที่ผมได้มาคือตัวนี้นี่นะครับผมตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับตัวแฮกแคทนะครับหนึ่งไหนเนี่ยเนี่ยครับจะคล้ายๆกับตัวนี้แต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะโจมตีที่เป็นประเภทด้วยแต่ตัวนั้นจะไม่โจมตีเป็นประเภทแล้วก็ร่างที่สองของแมวบ่อน้ำก็คือแมวเจ้าเหรียญทองครับผมได้วัฒนาการแล้วตึงฟาดไปแล้วเขาก็ลงมาอย่างนี้นะครับผมซึ่งตอนหนึ่งไปล่าซอมบี้ก่อนดีกว่าซอมบี้ซองออฟเดตซอมบี้ทีมกองกำลังปฏิวัติซอมบี้ก็ทีมนี้แหละกองกำลังปฏิวัติซอมบี้ใช้ความเร็วเพื่อความรวดเร็วนะครับผมเคนยากว่ายเรียบร้อยโดนกอริลลาฆ่าช่างมันนะครับผมไม่สนอะไรร้อนแค่หรอกอันนี้อูเบอร์เฟกแล้วก็มีแพ็คเก่านี้ฮาโลวีนผมขอลองสุ่มเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันอูเบอร์เฟกยังไงก็น่าอาจจะได้เกลือหน้าแคนนะครับผมซึ่งก็อยากได้แล้วคือแบบไม่รู้จะมาใช้ดีไหมเพราะผมก็ไม่รู้สนใจใช้ก็ได้มาแนวปิ๊บพอประดับซูเปอร์มาลองมาดูกันนะครับผมจะทับแมวจะทับแมวเลยหรอไปดูนี้คู่มือแมวใหม่นี่สู้เรสนะครับจะรอเรสโจมตีเดียวไปลองอัปเกรดเท่าที่ทำได้ก่อนแล้วกันแต้มผมก็มีไม่ค่อยเยอะเลยสิซูเปอร์เรสอัพได้แค่7เลเวลนะครับผมต้องไปเก็บเลเวลเพิ่มก่อนมันน่าจะมีด่านที่เลเวลสูงๆเลยนะ
ได้เยอะอันหนึ่งนะผมสนใจด่านนี้เป็นพิเศษการยึดครองของฮิปโปน่าจะเป็นฮิปโปหลายๆรูปแบบจากการที่คาดเดานะเอาไททันออกไปก่อนแล้วก็เอาซูชิไปเผื่อประมาณนี้ก็ได้อยู่แล้วมั้งไปทุกคนพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไม่รู้ผมจะตายหรือผมจะรอดกลับมาถ้าพร้อมแล้ว let's go ศึกเริ่มขึ้นแล้วไหนฮิปโปดูจากเลื่อนวาดซูเปอร์ฮิปโปโลหะชื่อนี้เดี๋ยวผมต้องเตรียมไว้นี่ก่อนคุณแม่ให้ตัวนี้ไปตัวเดียวก่อนก็ได้มั้งคงไม่มีปัญหาใช้คุณแม่เสร็จแล้วค่อยเอาตัวอื่นไปเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมอึดตัวอะไรผมฮิปโปโลหะน่าจะผมเป็นตัวแรกนะเราก็จะอูเบอร์ไปหลายตัวหน่อยนะครับผมมันไม่โผล่มาสักทีน่ากลัวที่น่ากลัวอยู่ตรงนี้แหละฮิปโปโลหะอ๋อจะเป็นซูเปอร์ฮิปโปโลหะอย่างนี้กันเหรอสตาร์ทไว้ก่อนเลยซูเปอร์เชิญลุมแล้วลุมไหวไหมไหวหรือเปล่าไหวร้องช็อตวันช็อตว่ะมีสตาร์ทเราด้วยคุณแม่ช่วยหยุดเวลาหน่อยคุณแม่ช่วยแบบสุดกำลังแล้วก็ตัวอูเบอร์มา5 ตัวตรงนี้น่าจะเอาตัวโลหะสู้โลหะมาเยอะไม่เป็นไรไหวหรือเปล่าวอลคิรี่สู้ๆตู้มสู้คุณแม่สตาร์ทให้อยู่ทุกคนก็ช่วยกันสู้แล้วมีโปโลหะธรรมดาไปอีกวอลคิรี่ไป2 ตัวนะครับผมลดดาเมจให้เยอะสุดแล้วเนี่ยไอ้สู้เขาซูชิไปหมุนไปกองกอยแดงแล้ว1น็อกแบ็กแล้ว1นะครับผมผมจะเสกคุณแม่มาได้สักตัวหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วจัดการมันเลเซอร์ไปสักทีได้อยู่ไปคุณแม่ยังอยู่เอาคุณแม่ไปตัวนึงคุณแม่2 ตัวเลยสู้เขานั่นแหละน็อกแบ็กรอบ2ต้องน็อกแบ็กกี่ครั้งเนี่ยเลือดคุณอิดเลยเนี่ยซูชินี่คือพยายามช่วยยิงแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ค่อยเยอะจะโจ้ไปวอลคิรี่ไปตัวที่3แล้วน็อกแบ็กครั้งที่2ครั้งที่3หรือครั้งที่4เนี่ยสักครั้งนึงแหละน็อกแบ็กไปครับสู้เขาคุณแม่คือสตาร์ทรัวๆไม่ต้องห่วงคุณแม่สตาร์ทแบบไม่หยุดเลยคนหนึ่งสตาร์ท4คนหนึ่งก็สตาร์ทต่ออย่างเงี้ยน็อกแบ็กไปอีกช็อตไปช็อตอ่าไปไว้ไหมครับเชื่อดิมันต้องมีกับตัวไม่น่ามีแค่ตัวเดียวฉันตอนนี้มังกรมี2 ตัววาคิลี่มี3 ตัวคุณแม่มี2 ตัวแล้วก็ไอทุกตัวมี2 ตัวยกเว้นวาคิลี่นะครับผม
ไปให้หมดเลยลุมมันเข้าไว้ลุมมันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่ก็เจอสตาร์ทคุณแม่ไปก็เจ็บอยู่แหละวาคิรี่ตัวที่4จะไปแล้วเจ้ายามิโนะก็ไปแล้วครับไปทั้งสุกฮิปโปโลหะสู้เขาจัดการฮิปโปโลหะให้ได้สู้เขาอย่าไปยอมแม่สตันรัวๆให้นะครับผมเลเซอร์น็อกแบ็กรัวๆเมื่อกี้คุณแม่ไปอีกตัวคุณแม่ตัวที่3คุณแม่ตัวที่3นะครับผมบอกเลยมันไม่ต้องโจมตีมั้งสตันอย่างเดียวไปโจมตีเข้าไว้น็อกแบ็กไปอีกแล้วแต่ก็ยังไม่ปิวนะครับผมไปยากไปเย็นเหลือเกินยูนิตเต็มเลยเนี่ยหายยังอีกไม่ตายทีนะครับผมคุณแม่คือแบบสตันแบบไม่เหลือแล้วอะคุณแม่สตันแบบไม่หยุดเลยสตันแล้วทำดาเมจอะไรบ้างดีวะไปเกมผมบอกเลยเป็นครั้งไม่กี่ครั้งที่ผมเห็นอูเบอร์มันเยอะขนาดนี้มาก่อนอูเบอร์เต็มไปหมดเลยเนี่ยน็อกแบ็กไปอีกทีคลิปนี้บอกเลยวุ่นอยู่กับฮิปโปโลหะแล้วเลเซอร์ตุ้มยังไม่ไปไหนยังไม่ไปวาคิรี่บินแล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูอูเบอร์ดิคุณแม่ตอนนี้คือในการรัวๆคุณแม่อยู่กับรัวๆน็อกแบ็กไปแต่ก็ยังไม่ตายนะครับผมเชื่อสู้ได้แต่คือมันต้องใช้เวลานานเลยดูสภาพไอ้มังกรก็ทำดาเมจคุณแม่ก็สตันได้ไหมยังไม่ตายนะครับผมมันจะอึดไปไหนเนี่ยผมเล่นเกมจนเกมมันเริ่มแหลกแล้วสิตัวมาเยอะมากตายไปแล้วครับไม่ต้องเกิดมาอีกนะเสียเวลาพังบ้านมันเลยมีหลายตัวแป๊บเดียวเดี๋ยวพังบ้านได้เชื่อดิเรียบร้อยชัยชนะได้ตัวแมวอาหาร30ความแนะนำ1เล่นตั้งนานได้ตัวแมวไว้1ไม่เป็นไรลองสุ่มเล่นๆก่อนตื้อได้เป็นแมวขายาวบวกไปนะครับผมไปอัปเกรดดูกันอีก2ขั้นน่าจะใช้ประมาณ300,000นะครับผมตีตรงๆไปผมลองไปนี่ดูไม่รู้มันให้เยอะไหมผมจะลองเสี่ยงดูนะครับผมด่านดวงจันทร์แต่ผมรับประกันว่าผมไม่เล่นเองแน่ให้คอมพิวเตอร์เล่นให้คุณในพี่คุณสมบัติไปโจมตีได้มา70,000 กว่าเราก็ได้ระดับดีเลิศเรียบร้อยนะครับผมได้มา70,000 กว่าเองให้น้อยมาก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ